นี่เอาเงี้ยถักเทียท่านได้อีกตัวปะได้2 ตัวนั่นโอ้ปลายังอ่ะปลาขาวกับปลานั่นน่ะโอ้ปลาขาวกับปลากาโอ้ตอดเยอะขนาดหวานหลายเห็นย้ายยางมาแป๊บเดียวยางมาบักอันนั่นน่ะอันลูกเขยสุวรรณมาแม่จะคิดปากท้องลูกเว้ยบุกป่าเรื่องเปิดกันจับภาพคุณย้ายว่าทันค่ะปลาขาวติแม่ปลาขาวได้ปลาขาวจ้าเอาไม้ค่ะรุ่นไม้จับภาพคุณย้ายว่าทันได้บะสิกินนะเนาะปั๊บเป็นกระดิ่งนะใช่ไหมห้ามล่อว่ามันจะกินแต่ละตัวกระโดนเนาะทิ้งห่างหลายนาทีค่ะจับจ่องทอยโอ้โหยิงได้แท้เอามาปลาขาวกับปลาขาวได้ปลาขาวจักแล้วบอกแม่ทำหน่อยแล้วโดนแล้วตีน้ำดุๆว่าที่ป่ามันตื่นเนาะมันตีแค่กับแค่นี้เขาก็มาหลายชั้นเนาะชั้นหาชั้นนั่นแหละอันนี้กุ้งกระต่ายถึงแล้วจะหายีถึงแล้ววันเห็นในเอ็มไว้เอ็มมันซิดตัวเอ็มก็ได้เนี่ยกุ้งโอ้ได้เป็นเนาะเป็นนางยูปลาประกอบมันจะมีน้ำเป็นซอยเป็นที่ใช่ป่ะดินเป็นเจเลียนแล้วปลากานั่นคุณยายมันยกมาต่อห้ำแล้วมาอ้อยโอ้เต้คุณห้ำแล้วก็มายกโจไว้ก็ยกคุณยายห้ำอ้อยให้ยกสะดุ้งสันว่าหลังจากที่เข่าเบียวสะดุ้งให้คุณยายซิดเบ็ดประมาณเดี๋ยวเพิ่งนั่นน่ะโอ้นั่นน่ะไปนะเอาไปต่อกันเดี๋ยวคุณยายอยู่ฟังทั้งนี้จ้ะเข้าไปเอาสะดุ้งให้คุณยายค่ะเปลี่ยนจากซิดเบ็ดมาเป็นยกสะดุ้งคุณยายหมานอยู่คุณยายมันหมานค่ะคุณยายหมานก็สาวอีสานบ้านทุ่งอีกค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนทาคุณยายสง่าเก็บสะดุ้งแล้วค่ะทั้งป่ายกสะดุ้งทั้งป่าซิดเบ็ดเป็นบ่กลับบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วขาดอะเต้เบื้องป่าของคุณยายน่ะงามอยู่ด้วยน่ะทั้งยกทั้งซิดป่าสุดกระดุมแล้วงามกว่าป่าซิดเบ็ดจ้ะตัวใหญ่กว่าเนาะตัวใหญ่ก็กันคุณด้วยตัวใหญ่ก็กันค่ะตัวใหญ่ก็กันโชคมันค่ะคุณยายเฮ้ยก็ได้ไปเกี่ยวกันละจังพ่อกันไม่คลิปหน้าจ้า